ไม่อยากหยิบกระเป๋าลูกผิดต้องมีพวงกุญแจป้ายชื่อลูกแล้วนะคะแม่พวงกุญแจร้านนี้มาจะบอกว่าน่ารักมากค่ะเพราะว่าเป็นงานหนังเทียมที่ออกแบบการปักชื่อได้แม้กระทั่งลายนะคะพร้อมกับพวงดังกรุ้งกริ้งค่ะเลือกชื่อเลือกสีเลือกตัวห้อยเองได้หมดราคาแค่1 แบงค์แดงนะคะกดที่ตะกร้ามีส่วนลด 30%ค่ะ